รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเด็กครับคันนี้สวยมากเป็นทรงรถบิ๊กไบค์ครับมีไฟที่ล้อครับจานดิสปั๊มสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยครับมีไฟหน้า LED บังโคลนท้ายป้ายแดงด้วยครับรับน้ำหนักได้50 กิโลครับวิ่งบนพื้นปูนพื้นดินพื้นหญ้าไปได้หมดเลยใครขี่2 ล้อไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวล้มนะครับเขามีล้อพ่วงข้างมาให้ด้วยครับสามารถถอดได้ด้วยเดินหน้าถอยหลังได้นะครับมีเครื่องเล่นเพลงไฟบอกแบตเตอรี่มีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ AUX มีเพลงในตัวหลายเพลงเลยครับแบตหมดเสียบชาร์จที่ข้างตัวรถได้เลยนะครับมีสายชาร์จไปให้ราคา 1,000 นิดๆครับมีหลายสีให้เลือกเลยใครสนใจก็กดสั่งที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับ